มาเริ่มกันที่เมคอัพกันเลยนะคะหลังจากที่เราทาครีมบำรุงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้แป้งฝุ่นทาให้ทั่วใบหน้าค่ะจากนั้นก็ใช้แป้งตลับทาหน้าค่ะทาแค่บริเวณ T zone นะคะตรงคางแล้วก็จมูกแล้วก็หน้าผากค่ะที่สำคัญอย่าลืมบริเวณใต้ตาด้วยนะคะจากนั้นเราก็ติดขนตานะคะให้เลือกที่ชอบเลยค่ะกาวติดขนตาเนี่ยแพลใช้ของ MTI นะคะราคา295บาทค่ะใช้ดีนะคะเป็นเนื้อสีดำเหมือนอายไลเนอร์ค่ะแล้วก็เวลาถอดออกเนี่ยออกง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ติดทั้งสองข้างค่ะจากนั้นเราก็มาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะเป็นเส้นบางๆนะคะบริเวณเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะอายไลเนอร์นี้นะคะแพลซื้อของ Maybelline ค่ะตอนนี้ลด99บาทที่วสันใช้ดีมากเลยค่ะแพลใช้อันที่3แล้วค่ะต่อไปก็ปัดแก้มนะคะแพลใช้เป็นสีชมพูแป๊ดของ Cover Mark เลยค่ะปัดบริเวณหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะมาต่อกันที่ลิปนะคะเราจะใช้ลิปมันลิปสีนูดแล้วก็ลิปสีสดใสนะคะเริ่มต้นเราก็ทาลิปมันให้ทั่วริมฝีปากค่ะจากนั้นนะคะเราก็เอาลิปสีนูดเนี่ยมาปาดที่ปากเรานะคะที่ใช้คำว่าปาดก็คือเราไม่ต้องทาให้เนียบมากก็ได้ค่ะเพราะว่าปาดเสร็จเนี่ยเราจะใช้นิ้วเกี่ยให้มันเสมอกันอีกทีค่ะจากนั้นเราก็ใช้ลิปสีสันสดใสค่ะของแพลเนี่ยเลือกเป็นเล็บลอนนะคะราคาก็ร้อยกว่าบาทที่วสันตอนนี้ก็ลดอยู่เหมือนกันค่ะลิปนูดเมื่อกี้เป็นของอีตูดี้นะคะทาไปเลยค่ะเห็นอายแชโดว์นี่ไม่ได้จะมาทาเปลือกตานะคะแต่ว่าเราจะมาทำคิ้วเข้มๆเหมือนลำยองกันค่ะถ้าไม่มีดินสอเขียนคิ้วสีดำเนี่ยใช้อายแชโดว์แทนก็ได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันดำไปเนี่ยก็มีวิธีแก้ค่ะเราจะใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะของฟาซิโอเป็นสีแบบเบอร์อ่อนมากๆสีสว่างมากๆเลยค่ะแล้วก็ปัดทับสีดำนะคะมันก็จะทำให้สีเข้มเนี่ยไม่ดูแข็งเกินไปค่ะต่อมาเรามาดัดขนตากันค่ะปกติเนี่ยแพลติดขนตาปลอมแพลก็จะไม่กล้าดัดนะคะเพราะว่ากาวถูกๆเนี่ยมันจะชอบทำให้ขนตาปลอมเนี่ยติดมากับไอตัวดัดขนตาค่ะแล้วพอดัดขนตาเสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะได้เวลาทำผมแบบลำยองแล้วค่ะขั้นแรกนะคะเราก็แบ่งผมครึ่งนึงค่ะแล้วจากนั้นนะคะเราก็ติดกิ๊บเก็บผมไว้ค่ะจากนั้นเราก็ใช้ที่ม้วนผมนะคะม้วนผมที่เหลือทั้งสองด้านค่ะพอม้วนผมเสร็จแล้วนะคะเราก็แกะไอ้ที่เราติดกิ๊บออกค่ะแล้วก็ติดกิ๊บต่ำลงง่ายๆนะคะด้านหลังผมเราก็จะได้ผมของน้ำยองแล้วค่ะได้เวลาแต่งตัวแบบลำยองแล้วค่ะก็ต้องเป็นเลกกิ้งลายเจ็บๆแล้วก็เสื้อสีเจ็บๆให้เข้ากับเลกกิ้งนะคะดูละครเราย้อนดูตัวถ้าแพลต้องเป็นลำยองจริงๆแพลคงเป็นลำยองแบบฮิปฮอปอะค่ะโยโยเห็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมาราFor watching. Bye.